เคสวัสดีครับทุกท่านเดี๋ยววันนี้ผมจะมา DIY วิธีการซ่อมโลโก้ Honda ที่มันลอกนะครับอันนี้เดิมเป็นอย่างนี้นะฮะเดิมนะครับมันลอกหมดแล้วนี่อุปกรณ์ที่มีก็มีกรรไกรมีฟอยล์นะสติกเกอร์ฟอยล์แล้วก็มีคัตเตอร์นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็ฉีกฟอยล์ออกก่อนฟอยล์นี้เป็นสติกเกอร์นะฉีกออกแล้วก็แปะเข้าไปเลยแปะลงไปแล้วเราก็ไล่ขอบเอาครับไล่ตามขอบกรรไกรหรืออะไรขอบไปใช้เล็บจิกก็ได้ใช้เล็บจิกไล่ตามขอบไล่ตามขอบเสร็จแล้วก็ค่อยๆเอาคัตเตอร์กรีดตามขอบไปเรื่อยๆนะเสาะร่องนะใช้คัตเตอร์เสาะร่องเสร็จแล้วก็ลอกออกนี่ได้เป็นโลโก้แล้วนะครับแล้วก็เสาะตามร่องไปเรื่อยๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีคลิปเมื่อกี้ของผมถ่ายตั้งแต่เดือนจูน 2019 ก็คือกลางปีที่แล้วเนาะก็แล้วทีเนี้ยไฟล์ไม่รู้มันหายไปไหนแล้วแต่วิธีการเซาะร่องนะเมื่อกี้คือจบอยู่ที่ขั้นตอนการเซาะร่องข้างนอกนะครับแต่ว่าวิธีการเซาะร่องข้างในก็ลักษณะเดียวกันเลยก็คือเอาคัตเตอร์กรีดข้างในอย่างเงี้ยกรีดเสร็จปุ๊บเราก็ลอกแผ่นข้างในออกได้เลยนะครับก็อันนี้ผมใช้มาตั้งแต่เดือนจูนปีที่แล้วละนะครับ2019ตอนนี้นะปัจจุบันก็ยังดีอยู่นะสำหรับแก้ขัดเพราะว่าถ้าสมมุติเราไปโฟกัสอย่างเงี้ยโอเคมันอาจจะดูไม่ค่อยเนียนนะแต่ถ้าเกิดเราดูไกลๆแบบเนี้ยเห็นไหมครับดูไกลๆแบบเนี้ยหรือว่าคนข้างๆนั่งเนี่ยเขาก็จะดูไม่ออกนะว่าตอนเนี้ยเราใช้ไอ้ฝอยขัดได้เลยนะแผ่นแปะปากหม้อนะครับก็เนียนๆนะครับดูไกลๆก็เนียนดีนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีฝีมือที่ละเอียดกว่านี้ก็อาจจะทำได้สวยกว่านี้ก็ได้นะโอเคก็วันนี้ก็เดี๋ยวจบการรีวิวแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับก็ใครที่เข้ามาชมก็ฝากกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีรีวิวเกี่ยวกับไอ้เจ้า CRV มาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาสอนวิธีแกะไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับแกะไอ้ตัวนี้แล้วก็จะเปลี่ยนหน้ากากเป็นแบบจอ 9 นิ้วนะครับเดี๋ยวรอคลิปหน้าตอนนี้กำลังสั่งของอยู่นะครับ